เฮ้ยกูว่าทางนี้เราเคยผ่านมาแล้วนะเว้ยเมืองนานมิ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจนั่นดิกูก็ว่างั้นเลยว่ะนานเมืองตอบแบบออกไปด้วยกันบ้าจริงเข้ามาหาของป่ามันออกจะบ่อยแต่ทำไมวันนี้มันหลงป่าได้วะเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยให้ตายสินานมิ่งยังคงบ่นกูว่าบางทีพวกเราอาจจะเผลอเดินข้ามเครือเขาหลงซะแล้วก็ได้ละมั้งมึงเลิกบ่นแล้วรีบหาทางออกเร็วเข้าเถอะวะไอ้มิ่งไม่งั้นมีหวังมึงกับกูต้องได้นอนกลางป่ากันละคืนนี้นานเมืองพูดเหมือนจะรำคาญเพื่อนรักน่ะไอ้ห่ากูก็พูดให้บรรยากาศมันไม่เงียบเกินไปก็แค่นั้นแหละนานมิ่งต่อปากต่อคำไม่ลดวาระศอกทำเอานานเมืองมองค้อนอย่างมีเคืองหาป่านนี้เมียกูบ่นปากเปื่อยไปแล้วมั้งนานเมืองบ่นพึมพำคนเดียวแต่เสียงดังพอที่เพื่อนรักจะได้ยินโถ่ไอ้เมืองนี่ถ้าเมียมึงปากเปื่อยนะเมียกูก็คงปากฉีกไปแล้วเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่านานมิ่งสอดด้วยน้ำเสียงขี้เล่นตามแบบฉบับของเขาอันนั้นกูไม่เถียงมึงหรอกเรื่องปากจัดเนี่ยเมียมึงกินขาดอยู่แล้วล่ะนานเมืองตอบน้ำเสียงครึมพูดนี้ก็สวยดิเฮ้มึงหาว่าเมียกูปากจัดงั้นหรอศาสตร์นานมิ่งสวนกลับด้วยท่าทีหยอกล้อดิไม่งั้นเมียกูจะง้อยเพราะปากเมียมึงเหรอวะ นานเมืองตอบก่อนจะหัวเราะในลำคอทันใดนั้นนานมิ่งก็มีทีท่าตื่นเหลียวมองเข้าไปในความมืดของป่าด้านหลังของเขาเฮ้ยไอ้เมืองมึงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะนานมิ่งพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบไอ้หามิ่งจะไปทักหาพ่อมึงเหรอนานเมืองเอ็ดเสียงแผ่วแต่ยังวางมาดนิ่งกรึมมองหน้าเพื่อนเกลออย่างเคืองนานมิ่งหันกลับมามองหน้าเพื่อนด้วยความหงุดหงิดนิดก็กูสงสัยนี่ว่าทำไมต้องด่าพ่อกูด้วยวะสัตว์เขาพูดมึงไม่รู้จริงๆหรือมึงโง่วะเข้าป่าเขาห้ามทักสุ่ม4สุ่ม5นะเว้ยนานเมืองกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แววตาของเขากลับมีแววระแวงระวังเกิดขึ้นมาเป็นชุดเลยนะมึงตกลงมึงก็ได้ยินใช่ไหมแล้วมึงว่าเป็นเสียงอะไรวะนานมิ่งลากเพื่อนรักกลับเข้าเรื่องเสียงสัตว์กลางคืนที่หน้าเหมือนมึงมั้งหุบปากได้แล้วไอ้เชี่ยมิ่งอยู่ๆเสียงหัวเราะแหบพร่าก็ดังแววออกมาจากความมืดของป่าเบื้องหน้าพวกเขาชายหนุ่มทั้งสองชะงักการเคลื่อนไหวลงพร้อมกันทันทีและหันมองหน้ากันด้วยความตื่นผวานานมิ่งยื่นหน้าเข้ามาใกล้นานเมืองแต่สายตาเหลือบมองไปยังทิศทางของเสียงหัวเราะชวนขนหัวลุกนั่นตลอดเวลาหรือว่านั่นมันผีโป่งข้างวะเขากระซิบถามด้วยเสียงสั่นแล้วความสะพรึงที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแสงสีแดงจากดวงตาลึกลับลุกโผล่ออกมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้าทั้งสองพงะถอยหลังกรูดด้วยความตื่นตกใจไปยืนเบียดกันอยู่ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ก่อนที่เงาดำสูงโปร่งจะปรากฏขึ้นพร้อมกับที่เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกครั้งบันไลแล้วนานเมืองพูดเบาๆเหมือนกำลังละเมอคุณเคยเดินหลงป่าในยามค่ำคืนเพราะดันไปเดินข้ามเครือเขาหลงบ้างไหมนักเดินป่ามากมายมีความเชื่อที่ว่าเถาวัลย์ที่ชื่อเครือเขาหลงมีอำนาจทำให้พวกเขาเกิดการหลงทางกลางป่าได้นั่นจึงทำให้ทุกย่างก้าวที่เดินอยู่ในป่าลึกจำเป็นต้องระมัดระวังตัวในทุกสี่ก้าวเพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางอย่างน่าพิศวงให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่นั่นยังไม่น่ากลัวมากไปกว่าการที่ในความมืดที่เงียบสงัดของป่าดงดิบนั้นอาจจะแอบซ่อนบางสิ่งซึ่งกำลังเฝ้าจับตามองคุณอยู่ตลอดเวลามันคือสิ่งลี้ลับที่น่าสะพรึงและเป็นตำนานเล่าขานกันมาในหมู่นายพรานและชาวบ้านป่าคืนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับผีโป่งข้างผีป่าลึกลับที่ว่ากันว่าหากคุณโชคร้ายมากพอที่จะหลงป่าและต้องค้างแรมตอนกลางคืนแล้วล่ะก็มันอาจจะแอบย่องเข้ามาดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคุณ
ในตอนที่คุณกำลังหลับไหลได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยสักนิดผีโป่งข้างเป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยหลายคนเชื่อว่ามันเป็นวิญญาณของคนที่ไปในป่าหรือหมอผีที่ฝึกอาคมผิดพลาดจนของเข้าตัวและกลายเป็นปีศาจร้ายที่เร่ร่อนพเนจรอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรลักษณะของมันแตกต่างกันไปตามคำบอกเล่าในแต่ละท้องถิ่นบางว่ามันมีหน้าตาคล้ายมนุษย์ใบหน้าสุ่มแก้มตอบรูปร่างผอมสูงผิวซีดเหมือนคนตายมีดวงตาเรืองแสงสีแดงอยู่ในความมืดบางก็ว่ามันเดินสี่ขาคล้ายข้างและสามารถปล่อยแสงสีแดงหรือเขียวจากปากและตาได้หรือบางตำนานก็เล่าว่ามันมีร่างกายโปร่งแสงและมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนมีลักษณะคล้ายกับจะเป็นเงาดำที่ไหลเลื่อนไปอย่างอิสระพรานป่าและชาวบ้านที่เคยพบเจอเล่าว่าผีโป่งข้างมักออกหากินในเวลากลางคืนมันชอบหลอกหลอนคนเดินป่าให้หลงทางโดยแสงประหลาดจากดวงตาของมันและถ้าหากคุณเผลอมองแสงของมันปรงๆเข้าแล้วก็เชื่อกันว่าคุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดีและติดเชื้อไข้ป่าลึกลับที่เรียกว่าไข้โป่งข้างก็เป็นได้อาการของไข้โป่งข้างมีลักษณะคล้ายไข้มาลาเรียกล่าวคือมีอาการตัวร้อนหนาวสั่นอ่อนเพลียและบางคนถึงขั้นเห็นภาพหลอนได้เลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันอีกว่าถ้าถูกแสงของมันส่องใส่นานมากพอร่างกายของคุณก็จะค่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆและตายไปในที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงก็คือผีโป่งข้างสามารถดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่นอนหลับอยู่ในป่าได้หลายคนที่ตื่นขึ้นมากลางดึกพวกเขาจะมีความรู้สึกอ่อนเพลียอย่างผิดปกติและเมื่อตรวจดูที่หัวแม่เท้าก็จะพบรอยเขียวช้ำหรือรอยแผลเล็กๆที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรติดอยู่แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหากคุณดันทะลึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนที่มันจะดูดเลือดคุณเสร็จแล้วจากไปแล้วก็เตรียมใจไว้ได้เลยมันจะไม่มีวันปล่อยให้คุณรอดชีวิตกลับออกจากป่าไปเล่าเรื่องของมันให้ใครฟังอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นชาวบ้านและพรานป่าก็ยังพอจะมีวิธีป้องกันตนเองไม่ให้ถูกผีโป่งข้างเล่นงานได้ง่ายๆเช่นอย่าปล่อยให้หัวแม่เท้าโผล่ออกมานอกผ้าห่มก่อกองไฟไว้ใกล้ที่นอนเพราะมันกลัวไฟใช้เครื่องรางของขลังเช่นตะกรุดหรือสายสิญจน์ที่ผ่านการลงอาคมแล้วหรือไม่ก็โรยขี้เถ้าเตาถ่านรอบที่นอนเพราะเชื่อกันว่าผีโป่งข้างเกลียดกลิ่นนี้ในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับไข้โป่งข้างนั้นบางคนเชื่อว่าอาการไข้ป่าหรือรอยแผลที่หัวแม่เท้าอาจเกิดจากแมลงดูดเลือดเช่นเห็บหมัดหรือริ้นป่ามากกว่าที่จะเป็นฝีมือของวิญญาณร้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับผีโป่งข้างก็ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่าหรือมันเป็นเรื่องจริงกันแน่แล้วคุณล่ะเชื่อในตำนานผีโป่งข้างหรือไม่บางทีพวกมันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ยังไม่มีใครค้นพบและนำเข้าสู่สารระบบทางชีววิทยาก็เป็นไปได้และถ้าคุณจะเข้าไปเที่ยวเล่นค้างอ้างแรมในป่าลึกแล้วล่ะก็บางทีในค่ำคืนที่เงียบสงัดนั้นคุณอาจจะโชคดีได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูงของมันเข้าให้และเมื่อถึงตอนนั้นเราขอให้คุณตรวจเช็คให้มั่นใจว่า
หัวแม่เท้าของคุณอยู่ในที่ปลอดภัยดีแล้วจริงๆ สวัสดี